กล่องแคมปิ้งใบนี้ผมตั้งใจออกแบบให้เป็นกล่องสำหรับเก็บอุปกรณ์กาแฟโดยเฉพาะเลยครับซึ่งกว่าจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ผมก็หาวิธีเก็บขาของมันอยู่นานมากเลยครับเพราะกล่องใบนี้ผมได้ลดขนาดให้มันกระทัดรัดลงมาหน่อยก็เลยใช้วิธีพับขาแบบเดิมไม่ได้สุดท้ายผมเลยใช้วิธีการเก็บขาแยกเป็น4ขาไปเลยคอนเซปต์หลักๆของกล่องใบนี้นอกจากจะสามารถกางเป็นโต๊ะได้แล้วผมอยากให้ลูกค้าที่ได้ไปสามารถเอาไป DIY ต่อได้ผมเลยเพิ่มเพ็กบอร์ดติดไปที่ฝาด้วยไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์กาแฟต่างๆหรือจะเป็นอุปกรณ์แคมป์ก็ได้ครับซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์กาแฟที่จำเป็นต้องมีอะไรบ้างผมก็เลยเลือกออกแบบให้ลูกค้าสามารถจัดเก็บในแบบของตัวเองได้เลยและอีกอย่างที่ผมเพิ่มเข้ามาในกล่องใบนี้คือแท่นดริปกาแฟที่สามารถพับเก็บเข้าไปใต้ชั้นได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกล่องแคมปิ้งสำหรับสายกาแฟใครที่อยากให้ผมเพิ่มเติมส่วนไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพื่อผมจะได้เอามาพัฒนาต่อในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ